มาค่ะกินข้าววันเนี้ยแกงพุงปลานะคะใส่ปลาย่างราดลงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เม็ดกระถินนะคะราดลงไปตามไปเลยนะคะใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็อันนี้นะคะเนี่ยผสมให้เข้ากันนะคะสารแบบน้ำเล่นๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยมากับมาร้อยกับซีนอกมาละอร่อยมากนะคะแกงคั่วพุงปลาแกงทีนะคะแกงพุงปลาใส่ทีใส่ปลาย่างใส่มะเขือพวงนะคะหรือว่าลูกเขือตุ๋นบ้านซี่นะคะแต่ไม่ได้ใส่พักนะคะเรียบมาละร้อยนะคะใบกรูด
ร้อยนะคะกินเอาแกงไตปลาคลุกแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ